สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเล่นเกมผัดพบิน EP ที่35นะครับใช้เป็น Airbus S320 สายการบินเซปูเฟสิกนะครับจะบินจากท่าอากาศยานไซปรัสไปยังท่าอากาศยานเกเทอร์ล็อกฟอร์ดนะครับแม่ดีกว่าเอาเกเทอร์ล็อกฟอร์ดไปไซปรัสดีกว่าหรือว่าสุวรรณภูมิไปไซปรัสนะครับจะใช้เป็น Airbus S360 สายการบินเฟสิกเขาเป็นครับเป็นค้างอยู่โอเคมาแล้วจะดันเครื่องถอยนะครับดูเฟสิกนะครับเราจะติดลิขสิทธิ์นะครับมันเลยเขียนและซีสปีเช็คGoing to the runway 1 Plane lock open เพิ่งอัปเดตนะครับหรือว่าอัปเดตตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ไม่รู้Cabin crew prepare for take off แล้วค่อยเลี้ยวเครื่องครับมันดียอบอีกแล้วนะครับบินไปใส่ปลั๊กนะครับความสูงอยู่ที่ 3,000 นะครับแลปสิเลยนี่สเก็ตติ้งต่อไปข้างหน้าจะเป็นการฝึกเพิ่มเติมนะครับใช้เป็นเครื่องบินที่ยากๆนะครับ
จะเป็นลงสนามบินที่ลงยากที่สุดในPilot Flight Simulator ครั้งที่แล้วแลนดิ้งแบบนิ่มมากระดับนะครับที่ 2,000 นะครับความเร็วนะครับ อยู่ที่เปอร์เซ็นต์65นะครับ51นะครับFlap 3 speed check Stall. Gear down. Flap 2 speed check. Cabin crew, prepare for landing. Forty, 30, 20, 10, retard. Stall. Landing ได้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ก็ลงได้อยู่ เป็นจอดที่เกตTaxi gate 4 Play locks open Flap 0 Taxi to gate
เคเราจะไปเดินลงกันนะครับนี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่าผมจอดตรงE320นี่นะครับดูล้อครับล้อตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ